แล้วไม่ต้องกลัวไม่ต้องเมาไม่ต้องกินเชื่อผมขนาดอยากกินขนาดเมื่อวานน่ะแล้วก็เนี่ยสั่งมาแจกรถคันตักไม่มา รถคันนำไปจนเสร็จอ่ะ